สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาลงรายละเอียดเรื่องราวจากนิยายเกิดใหม่เป็นทวงหนี้แห่งโลกเวทมนต์โดยเฉพาะตอนที่5ครับชื่อตอนชำระด้วยวิญญาณหรือจะผ่อนเป็นกรรม9ชาติน่าสนใจมากสวัสดีค่ะใช่ค่ะตอนนี้คอนเซปต์หลอกเขาน่าสนใจจริงครับลองนึกภาพตามนะครับโลกที่มีทวงหนี้เงาๆแต่ไม่ใช่ทวงเงินนะเขามาทวงหนี้ที่เกิดจากคำสัญญาในอดีตใช่ค่ะคำสัญญาที่อาจจะถูกลืมไปแล้ว หรือว่าคนสัญญาทำตามไม่ได้เป็นไอเดียที่แบบชวนคิดเหมือนกันนะจริงค่ะแล้วประเด็นที่โดดเด่นมากๆเลยคือแนวคิดเรื่องหนี้กรรมครับหนี้กรรมที่มันผูกกับคำพูดโดยตรงเลยในเรื่องใช้คำว่าหนี้เก่าคำพูดที่สัญญาแล้วไม่รักษาคือมันต่างจากหนี้สินทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันนะคะที่เป็นเรื่องเงินทองของนอกกายอ๋ออันนี้เป็นหนี้จากคำพูดจากเจตนาเลย ใช่ค่ะเป็นเรื่องของเจตนาล้วนๆเลยตัวละครหลักๆในตอนนี้ก็จะมีทวงหนี้เงาคนนี้มีปูมหลังว่าเป็นเด็กกำพร้ามาก่อนค่ะ กับอีกคนคือหญิงชราที่เมื่อก่อนเคยใจดีกับเขามากเปิดร้านข้าวต้มแล้วก็เคยช่วยเหลือเด็กคนนี้ความสัมพันธ์ในอดีตใช่ครับแล้วเด็กคนนี้เนี่ยก็เคยสัญญาไว้ว่าถ้าโตขึ้นมีฐานะดีขึ้นจะกลับมาเลี้ยงข้าวตอบแทนบุญคุณแต่เกิดอะไรขึ้นคะ แต่โชคไม่ดีเขาเสียชีวิตไปก่อนนะสิครับก่อนจะได้ทำตามสัญญาอ้าว แล้วทีนี้นี่คำสัญญานั้นล่ะคะ จะทำยังไง นั่นน่ะสิครับ นี่เลยเป็นคำถามสำคัญเลยนะคะว่าถ้าหนี้มันเกิดจากคำสัญญาแบบนี้ แล้วคนเป็นหนี้ก็ไม่อยู่แล้วไม่มีสมบัติอะไรเหลือไว้เลย การชดใช้มันจะเป็นแบบไหนได้ มันไม่ใช่เรื่องทางโลกแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องครับมันข้ามไปเรื่องแบบจิตวิญญาณเรื่องกรรมชัดเจนเลยอืม ซึ่งในเรื่องทวงหนี้เงาก็ไปตามหาหญิงชราคนนั้นแล้วก็เฝ้าดูอยู่ถึง9วัน9 วันเลยเหรอคะ เฝ้าดูอะไรคะ ก็คงดูว่าหญิงชรามีทรัพย์สินอะไรไหมหรือชีวิตเป็นยังไงปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยครับชีวิตก็ดูเรียบง่ายลำบากด้วยซ้อ้าว ำแต่สิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะลำบากนะคุณยายก็ยังยิ้มแย้มยังใจดีกับคนอื่นอยู่ตลอด โอ้เหมือนแก่นแท้ข้างในยังเหมือนเดิม ใช่ครับ เหมือนตอนที่เคยใจดีกับเด็กกำพร้าคนนั้นเลย การเฝ้าดู9 วันนี่ก็น่าคิดนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการประมวลค่า หรืออาจจะโยงกับเลข9ชาติที่ตามมาหรือเปล่า เป็นไปได้ครับ เลข 9 นี้มีความหมายเยอะ ค่ะ แล้วพอถึงคืนวันที่10ก็คือ ถึงเวลาเผชิญหน้า ครับ คืนวันที่10ฉากเผชิญหน้าก็มาถึง แต่ปฏิกิริยาของคุณยายเนี่ยอ่าไม่เหมือนที่คิดไว้ ยังไงคะ ตกใจ กลัว เปล่าเลยครับ กลับสงบนิ่งมาก เหมือนยอมรับชะตากรรม โห แล้วก็เสนอสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เธอเหลืออยู่ เพื่อชดใช้หนี้คำสัญญานั้น สิ่งนั้นคือ ชีวิตค่าอีก9ชาติ ฮะ ชีวิตอีก9ชาติ ครับเพื่อเรียนรู้ถึงน้ำหนักของคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับเด็กชายคนนั้น โอ้โห ข้อเสนอนี้มันลึกซึ้งมากนะคะ ไม่ใช่แค่การใช้หนี้ธรรมดา แต่มันคือการยอมผูกตัวเองในสังสารวัฏเพื่อเรียนรู้บทเรียน ใช่ครับใช่เหมือนกับว่าท่านเข้าใจแล้วว่าหนี้กรรมนี้มันไม่ใช่เรื่องผิวเผิน แต่มันส่งผลข้ามภพข้ามชาติได้ ครับแล้วการตัดสินใจของทวงหนี้เหมาก็น่าสนใจไม่แพ้กัน เขาทำยังไงคะ รับข้อเสนอไหม เขาไม่รับครับไม่เอาชีวิตก้าวชาติ ไม่เอาวิญญาณ อ้าวแล้วทำไงคะ แต่กลับบันทึกว่ายอมรับในความตั้งใจของหญิงชรา ความตั้งใจ ครับแล้วก็ระบุว่าหนี้ก้อนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการชำระด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจ หมายความว่ายังไงคะ มันดูง่ายไปไหมสำหรับการชดใช้กรรมระดับนี้ ตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นครับ ค่ะ แต่พอมาคิดดูอีกที หรือว่าการตัดสินใจของทวงหนี้เนี่ยมันสะท้อนปรัชญาที่ลึกกว่านั้น ครับครับ อาจจะสื่อว่าในโลกของเรื่องนี้ เจตนาที่บริสุทธิ์กับความสำนึกผิดจริงๆ มันมีค่ามีน้ำหนักมากกว่าการชดใช้ด้วยวัตถุหรือแม้แต่ชีวิตด้วยซ้ำอ๋อเข้าใจละเหมือนกับว่าแค่มีความตั้งใจจริงที่จะชดใช้เนี่ยมันก็เริ่มกระบวนการแล้วใช่ค่ะ การยอมรับความตั้งใจก็คือการยอมรับว่าการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงในใจมันเริ่มขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นการชดใช้ที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นการเติบโตทางจิตวิญญาณ ใช่ครับ ซึ่งมันก็ตรงกับที่เรื่องบอกว่าหนี้บางอย่างไม่ต้องถูกทวง แต่ถูกชดใช้ด้วยความตั้งใจและเวลา ถูกต้องค่ะ เป็นการชดใช้ที่ต้นเหตุ
คือเปลี่ยนที่ใจที่ความเข้าใจ ไม่ใช่แค่จ่ายให้มันจบไป เป็นการชดใช้ที่บริสุทธิ์จริงค่ะ แล้วตอนจบของตอนนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แบบชวนคิดต่อมาก ๆประโยคสั้นๆ แต่ชัดเจน1 ใน 9เริ่มต้นแล้ว ใช่ค่ะบ่งบอกเลยว่าการเดินทางในก้าวชาติที่หญิงชราตั้งใจไว้ได้เริ่มขึ้นแล้วจริง มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้นะครับว่า แล้วการชดใช้ในมิติอื่นๆ ที่ไม่ใช่เรื่องเงินทองเนี่ยมันเป็นไปได้จริงแค่ไหน ๆ แล้วคำพูดของเราล่ะคะ มันมีพลังผูกพันไปได้ไกลแค่ไหน ในมุมมองเรื่องกรรมเรื่องภพชาติ ครับ บางทีอาจจะมีคำใบ้รออยู่ในตอนต่อไปก็ได้นะคะ ตอนต่อไปที่ชื่อว่า บัญชีเล่มสุดท้าย ชื่อของข้าอยู่บนหน้าสุดท้าย ใช่ค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วการชำระหนี้กรรมทั้งหมดนี้ มันจะไปสุดที่ตรงไหน แล้วชื่อใครกันแน่ที่อยู่หน้าสุดท้ายของบัญชีนั้น น่าติดตามมากๆครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบการพูดคุยเจาะลึกไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ